พี่น้องครับค่ำคืนนี้ขอบคุณพระเจ้านะครับที่เป็นอีกคืนหนึ่งที่เราจะมีโอกาสได้ศึกษาพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันถึงแม้ว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงก็ตามแต่เรายังคงมั่นคงในความรักและพระเมตตาของพระเจ้ายิ่งกว่านั้นเราเชื่อมั่นคงว่าพระเยซูทรงพระชนอยู่เราจึงรักพระองค์และเราจึงพร้อมที่จะนมัสการสรรเสริญพระองค์วันนี้เราจะเรียนพระวจนะของพระองค์ด้วยกันนะครับต่อจากครั้งที่แล้วในพระธรรมกิจการแต่ก่อนที่เราจะเรียนพระวจนะของพระเจ้าเรามีโอกาสที่เราจะร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าเพื่อเตรียมชีวิตของเราเพื่อจะเข้าใจในน้ำพระทัยของพระองค์ร่วมกันนะครับขอบคุณพระเจ้าครับเพลงนี้จะเป็นเพลงแรกเราจะร้องด้วยกันครับพระเยซูเป็นที่รักของข้าลองดูไปด้วยกันแล้วร้องด้วยกันนะครับพระเยซูเป็นที่รักของข้าพระเยซูข้าจะไม่ละพระองค์พระองค์นำข้าจากคนตรมคงครีวางชีวิตข้าไว้บนศิลาข้าจึงได้รู้ว่าพระองค์มีพระองค์แม้โลกนี้จะสูญสิ้นไปเพราะมีพระองค์พระผู้ช่วยและทรงเป็นเพื่อนข้าจะสรรเสริญพระองค์ตลอดชีวิตนิรันดร์พระเยซูเป็นที่รักของข้าพระเยซูข้าจะไม่รับพระองค์พระองค์นำข้าจากคนตรงกรุงคีวางชีวิตข้าไว้บนศิลาข้าจึงได้รู้ว่าพระองค์มีพระองค์แม้โลกนี้จะสูญสิ้นไปก็มีพระองค์พระผู้ช่วยและทรงเป็นเพื่อนข้าจะสรรเสริญพระองค์ตลอดชีวิตนิรันดร์พระองค์มีพระองค์แม้โลกนี้จะสูญสิ้นไปถ้ามีพระองค์พระผู้ช่วยและทรงเป็นเพื่อนข้าจะสรรเสริญพระองค์ตลอดชีวิตนิรันดร์ว่าพระเยซูเป็นที่รักของเรานะครับเรารู้ว่าพระองค์ทรงไถ่เราออกจากความมืดมาสู่ความสว่างเพราะด้วยความรักนี่แหละพระองค์จึงนำเราออกมาจากโคลนตรมและเพื่อวางเราไว้บนศิลาแห่งความเชื่อขอบคุณพระเจ้าครับถึงแม้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราก็จะสรรเสริญพระองค์ตลอดชีวิตของเรานะครับ เราร้องเพลงสำหรับเพื่อประเทศไทยเรารักประเทศไทยเป็นประเทศบ้านเกิดของเราเป็นประเทศที่เราได้รับพระพรของพระเจ้าอย่างมากมายเราเชื่อนะว่าพระเจ้ามีแผนการที่ดีสำหรับประชาชนชาวไทยคือความรอดความรักที่จะนำมาสู่พี่น้องในประเทศไทยเราจะร้องเพลงนี้ด้วยกันครับเพื่อเป็นคำอธิษฐานของเราเพื่อเราจะให้พระกิตติคุณความรอดของพระเยซูคริสต์ไปถึงพี่น้องคนไทยด้วยกันนะครับ นี่เป็นคำอธิษฐานนี่เป็นคำอธิษฐานของเราทุกคนนี่เป็นคำอ้อนวอนจากหัวใจให้พระวิญญาณเทเข้ามาเปิดตาใจเราทุกคนอัศจรรย์ของพระองค์เกิดในพวกเรานี่เป็นคำอธิษฐานของเราทุกคนนี่เป็นคำอ้อนวอนจากหัวใจให้พระวิญญาณเทเข้ามาเปิดตาใจเราทุกคนอัศจรรย์ของพระองค์เกิดในพวกเราโปรด
ทรงอวยพรประเทศไทยให้คนไทยได้มีความหวังโปรดเปิดดวงตาและหัวใจให้คนไทยเห็นความสว่างโปรดทรงอวยพรประเทศไทยให้ไปถึงตามน้ำพระทัยให้พระพรหลั่งไหลมาถึงคนไทยทุกคนนี่เป็นคำอธิษฐานของเราทุกคนนี่เป็นคำอ้อนวอนจากหัวใจให้พระวิญญาณเทเข้ามาเปิดตาใจเราทุกคนสัจจรรย์ของพระองค์เกิดในพวกเราโปรดทรงอวยพรประเทศไทยให้คนไทยได้มีความหวังโปรดเปิดดวงตาและหัวใจให้คนไทยเห็นความสว่างโปรดทรงอวยพรประเทศไทยให้ไปถึงตามน้ำพระทัยให้พระพรหลั่งไหลมาถึงคนไทยทุกคนโปรดทรงอวยพรประเทศไทยให้คนไทยได้มีความหวังโปรดเปิดดวงตาและหัวใจให้คนไทยเห็นความสว่างโปรดทรงอวยพรประเทศไทยให้ไปถึงตามน้ำพระทัยให้พระพรหลั่งไหลมาถึงคนไทยทุกคนโปรดทรงอวยพรประเทศไทยให้คนไทยได้มีความหวังโปรดเปิดดวงตาและหัวใจให้คนไทยเห็นความสว่างโปรดทรงอวยพรประเทศไทยให้ไปถึงตามน้ำพระทัยให้พระพรหลั่งไหลมาถึงคนไทยทุกคนให้พระพรหลั่งไหลมาถึงคนไทยทุกคนเป็นคำอธิษฐานนะครับที่เราจะอธิษฐานร่วมกันเพื่อจะบอกอย่างชัดเจนว่าความรักของพระเจ้านั้นเป็นของคนไทยด้วยแล้วความรักของพระเจ้านั้นปรารถนาที่จะหลั่งไหลมาสู่คนไทยทุกคนขอพระเจ้าที่จะอวยพรประเทศไทยให้ได้รับพระพรจากพระเจ้านะครับเปิดตาเปิดใจให้คนไทยได้เห็นความสว่างเปิดตาเปิดใจให้คนไทยได้ไปถึงน้ำพระทัยของพระเจ้าเพื่อเราจะร่วมกันให้พระพรของพระเจ้านั้นหลั่งไหลมาสู่คนไทยทุกคนใช้เวลานี้เราจะอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันเพื่อเตรียมสำหรับเราที่จะศึกษาพระวจนะของพระเจ้าให้พระเจ้าทรงนำเราให้พระเจ้าทรงอยู่กับเราและไปกับเราใช้เวลานี้อธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันครับข้าแต่พระเจ้าขอบพระคุณพระองค์ในความรักและพระเมตตาของพระองค์นั้นพระองค์ได้ทรงโปรดให้ข้าพงหลายได้รับพระคุณความรักและพระเมตตามาถึงชีวิตของข้าพงหลายขอบคุณพระเจ้าและข้าพงหลายอธิษฐานขอบคุณพระองค์สำหรับประเทศไทยได้มีอิสระเสรีภาพในการนมัสการพระองค์ขอบคุณพระองค์ที่พระพรของพระเจ้านั้นจะหลั่งไหลมาสู่พี่น้องคนไทยทุกคนพระองค์เจ้าข้าวันนี้ข้าพงหลายอธิษฐานกับพระองค์อ้อนวอนกับพระองค์โดยเฉพาะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศชาติบ้านเมืองของข้าพงหลายไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์โรคระบาดที่กำลังเกิดขึ้นนั้นขอพระเจ้าได้โปรดเมตตาคลี่คลายขอบพระคุณพระองค์ในหลายๆวันที่ผ่านมานั้นสถานการณ์เริ่มที่จะดีขึ้นข้าพงหลายก็จะมีโอกาสในการที่จะแบ่งปันความรักของพระองค์มากขึ้นต่อไปขอบพระคุณพระองค์สำหรับการทรงนำการอวยพรของพระองค์พระบิดาเจ้าเราเชื่อได้ว่าพระเจ้าจะมีเวลาของพระองค์ที่จะให้ทุกอย่างนั้นสงบและหยุดนิ่งเพื่อข้าพงหลายนั้นจะสรรเสริญพระองค์ข้าแต่พระบิดาเจ้าค่ำคืนนี้จะศึกษาพระวจนะของพระองค์ขอพระเจ้าได้เปิดเผยขอพระเจ้าได้ทรงนำให้ข้าพงหลายนั้นได้เข้าใจน้ำพระทัยของพระองค์อย่างแท้จริงจึงขอบคุณพระองค์มอบทุกสิ่งเอาไว้กับพระองค์ทั้งสิ้นในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนพี่น้องครับขอบคุณพระเจ้าครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับขอบคุณพระเจ้าที่เราได้มีโอกาสเรียนพระคัมภีร์ในพระธรรมกิจการซึ่งเราทราบแล้วนะครับกิจการย้อนไปนิดหนึ่งครับกิจการเป็นการเขียนของคุณหมอลูกาที่พยายามที่จะเขียนพยายามที่จะบอกถึงพระราชกิจของพระองค์ที่จะบอกถึงพระราชกิจที่ท่านผู้เป็นอัครสาวกท่านผู้เป็นคนที่เดินตามพระเยซูคริสต์หลายๆคนเหล่านั้นทำงานของพระองค์และเป็นต้นแบบให้กับคริสตจักรไม่ว่าคริสตจักรนั้นจะอยู่ที่คริสตจักรไหนจะอยู่ที่ส่วนใดของแผ่นดินโลกในพระธรรมกิจการเป็นคริสตจักรต้นแบบให้กับเราวันนี้เราจะมาดูต่อครับเมื่อวันพุธที่แล้วเราเรียนในบทที่6ครับ
กิจการเราเรียนมาเรื่อยๆจนถึงบทที่6แล้วบทที่6อาทิตย์ที่แล้วนั้นเรียนตั้งแต่ข้อที่1ถึงข้อที่7เป็นเรื่องของ7คนที่ได้รับเลือกจากประชาชนคนที่เชื่อในพระเยซูคริสต์ที่เป็นขึ้นมาจากความตายเวลานั้นนะครับเชื่อว่าพระเยซูคริสต์เป็นขึ้นมาจากความตายเขารวมตัวกันเราจะเห็นถึงการพัฒนาเราจะเห็นถึงงานของพระเจ้าที่ไม่หยุดนิ่งงานของพระเจ้าที่เดินไปเรื่อยๆนะครับเดินไปเรื่อยๆงานก็มากขึ้นการบริหารจัดการเข้ามาสู่ในคริสตจักรการบริหารจัดการเข้ามาสู่ในคริสตจักรก็ทำให้เกิดอะไรขึ้นครับคณะ7คนหลายคนบอกโอ้คณะนี้อาจจะเป็นต้นแบบหรือเป็นตัวอย่างของมัคคณายกอาจจะเป็นไปได้ครับอาจจะเป็นไปได้แล้วก็จริงๆแล้วคณะ7คนนี้ทำงานเฉพาะกิจเท่านั้นเฉพาะช่วงนั้นช่วงของการแจกอาหารแจกข้าวของแจกสิ่งของในเวลานั้นที่แต่ละคนมารวมกันถ้าเราดูแล้วนะครับ7คนนี้พระคัมภีร์พูดชัดเจนครับย้อนกลับไปนิดเดียวครับพระคัมภีร์พูดชัดเจนครับ7คนนี้จะต้องเป็นคนที่มีชื่อเสียงดีนะครับเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์มีสติปัญญานี่คืองานของพระเจ้างานของพระเจ้าพระเจ้าอยากได้ใจของคนที่รับใช้พระเจ้าในเวลานั้นจริงๆแล้วบรรดาสาวกก็ทำงานตอนแรกก็แจกอาหารไปด้วยสอนพระวจนะของไปด้วยมันปนกันไปหมดนะครับพระคัมภีร์ได้ใช้คำว่าบรรดาอัครทูตก็รวมตัวกันแล้วก็ประชุมกันปรึกษากันบอกว่าอะไรครับการที่เราจะละเลยพระวจนะของพระเจ้ามัวแต่ไปแจกอาหารก็ไม่สมควรดังนั้นแบ่งหน้าที่แบ่งงานกันในคริสตจักรก็เช่นกันครับพอมีอะไรมากขึ้นพอมีกิจการมากขึ้นพอมีสมาชิกมากขึ้นพอมีงานมากขึ้นสมาชิกมากคนมากงานก็เริ่มที่จะมากขึ้นพี่น้องครับขอบคุณพระเจ้าในเวลานี้เราเห็นนะครับว่าการทำงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในพระธรรมกิจการนี้กำลังให้บรรดาสาวกนั้นมีสติปัญญาจากพระเจ้าและมีพระวิญญาณบริสุทธิ์ในการทำงานของพระเจ้ามากขึ้นขอบคุณพระเจ้าและเชื่อได้ว่าในคริสตจักรของเราก็เช่นกันครับในคริสตจักรของเราก็เช่นกันถ้าเราไว้วางใจในพระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์ของเราจะนำหน้าพระวิญญาณบริสุทธิ์จะนำหน้าในงานของเราและงานทั้งหมดนั้นจะถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าไม่ใช่เป็นช่างสร้างชื่อเสียงให้กับคนบางคนใครบางคนเท่านั้นไม่ใช่แต่ทั้งหมดจะต้องถวายพระเกียรติแด่พระเจ้านี่คืองานที่เกิดขึ้นในเวลานั้นบรรดาสาวกก็เลยรวมกันเสร็จแล้วก็ใช้คำว่าเลือกคณะ7คนขึ้นมานะครับโดยมีคุณสมบัติง่ายๆก็คือชื่อเสียงดีเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์มีสติปัญญาเราจะเห็น2คนแรกที่ชื่อนำหน้าเลยคือสเตเฟนแล้วก็ฟิลิปเพราะว่า2คนนี้หลังจากนี้นะจะเป็นคนที่รันงานในคริสตจักรของพระเจ้าเยอะแยะมากมายเกิดขึ้นถึงแม้สเตเฟนจะมาถึงแค่ตอนที่บทที่6บทที่7เท่านั้นเองนะครับบทที่8บางส่วนเท่านั้นเองนะครับแต่พี่น้องครับงานของสเตเฟนเป็นงานที่ถ้าเราเรียกว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่มากเป็นงานที่เขายอมเอาชีวิตของเขาแลกกับความเชื่อเอาชีวิตของเขาบอกกับคนอื่นว่าพระเยซูคริสต์เป็นขึ้นมาจากความตายแล้วนี่คือการประกอบด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ เราจะเห็นในตอนท้ายของบทที่6ข้อที่7ในเมื่อเรียนอาทิตย์ที่แล้วนะครับ พระคัมภีร์แจ้งว่าการประกาศพระวจนะของพระเจ้าก็จำเริญขึ้นและจำนวนสาวกก็เพิ่มขึ้นในกรุงเยรูซาเล็มและพวกปุโรหิตจำนวนมากก็มาเชื่อถือตอนนี้เป็นตอนสุดท้ายครับที่จะเรียกง่ายว่าการประกาศพระเกียรติคุณในกรุงเยรูซาเล็มขยายไปแล้ว สาวกหลายคนถ้าเราดูต่อไปนะครับดูเหมือนว่าตั้งแต่บทที่6ข้อที่8เป็นต้นไปจะเป็นการเริ่มงานของการออกไปเหมือนที่พระเยซูคริสต์ได้บอกกับสาวกในกิจการบทที่1ข้อที่8เริ่มต้นที่เยรูซาเล็มแล้วไปที่ไหนครับยูเดียแล้วก็ไปสมาเรียแล้วสุดปลายแผ่นดินโลกเยรูซาเล็มดูเหมือนงานจะเริ่มต้นขึ้นคนก็เยอะขึ้น 3,000 คน 5,000 คนกลับใจรับเชื่อ
นะครับยิ่งกว่านั้นครับในบทที่6ข้อที่7นี้สุดท้ายใช้คำว่าพระวจนะของพระเจ้าจำเริญขึ้นสาวกก็เพิ่มขึ้นในกรุงเยรูซาเล็มปุโรหิตหลายคนก็มาเชื่อดูเหมือนว่าตรงนั้นในเยรูซาเล็มจะเริ่มที่จะลดลงแล้วขยายแล้วเติบโตแล้วแต่ตั้งแต่ข้อที่8เป็นต้นไปดูเหมือนกำลังจะเริ่มออกนอกประเทศแล้วออกนอกราชอาณาจักรแล้วออกนอกในบ้านของเขาที่เป็นเยรูซาเล็มแล้วกำลังจะไปที่ยูเดียไปสมาเรียขอบคุณพระเจ้าครับเพราะวจนะของพระเจ้างานของพระเจ้าไม่เคยหยุดนิ่งเดินไปเรื่อยๆดังนั้นเราจะมาดูนะครับในบทที่6ตั้งแต่ข้อที่8เป็นต้นไปนะครับผมพยายามที่จะเป็นหัวข้อกิจการบทที่6ตั้งแต่ข้อที่8ไปจนถึงบทที่9ข้อ31จะเป็นเรื่องที่งานของพระเจ้าไปสู่ยูเดียไปสู่สมาเรียครับเราดูที่จอไปด้วยกันครับบทที่6ตั้งแต่ข้อ8ถึงข้อ15จบบทนี้เป็นเรื่องการรับใช้ของสเตเฟนที่ทำงานในช่วงแรกหลังจากรับการแต่งตั้งหรือเลือกตั้งใน1ใน7คนนั้นสเตเฟนจะเป็นคนที่มีบทบาทในบทนี้นะครับในตอนนี้ผมอยากจะอ่านพระวจนะของพระเจ้าให้ฟังพี่น้องที่มีพระคัมภีร์ดูไปด้วยกันนะครับในกิจการบทที่6ตั้งแต่ข้อที่8ถึงข้อ15กิจการบทที่6ตั้งแต่ข้อที่8ถึงข้อ15พระคัมภีร์เขียนว่าสเตเฟนซึ่งเต็มเปี่ยมด้วยพระคุณและฤทธานุภาพก็ทำการมหัศจรรย์และหมายสำคัญใหญ่ท่ามกลางประชาชนแต่มีบางคนในธรรมศาลาที่เรียกว่าธรรมศาลาของทาสอิสระชาวไซรีนชาวอเล็กซานเดรียและบางคนจากซิลิเซียและเอเชียลุกขึ้นโต้แย้งกับสเตเฟนคนเหล่านั้นไม่สามารถต่อสู้ถ้อยคำที่ท่านกล่าวด้วยสติปัญญาและพระวิญญาณบริสุทธิ์จึงแอบสร้างพยานเท็จกล่าวว่าเราได้ยินคนนี้พูดหมิ่นประมาทโมเสสและพระเจ้าเขาทั้งหลายยุยงประชาชนและพวกผู้ใหญ่กับพวกธรรมจารย์ให้เกิดความวุ่นวายแล้วเข้ามาจับสเตเฟนไปยังสภายิวให้พวกสักขีพยานเท็จมาให้กล่าวว่าคนนี้พูดหมิ่นประมาทสถานบริสุทธิ์และทำบัญญัติไม่หยุดเลยเพราะเราได้ยินเขาว่าพระเยซูชาวนาซาเรตจะทำลายสถานที่นี้และจะเปลี่ยนธรรมเนียมที่โมเสสให้ไว้แก่เราพวกสาวกโทษนะพวกสมาชิกสภาต่างจ้องดูสเตเฟนเห็นหน้าของท่านเหมือนหน้าทูตสวรรค์ขอบคุณพระเจ้าครับเป็นช่วงแรกที่สเตเฟนได้ทำสิ่งนี้แล้วเกิดการอัศจรรย์พระคัมภีร์ใช้คำว่าสเตเฟนทำการอัศจรรย์หรือทำการหมายสำคัญใหญ่ถ้าเราดูแล้วสเตเฟนในช่วงนั้นเป็นงานที่สเตเฟนเริ่มรับใช้เริ่มทำงานอย่างเต็มที่นะครับเราจะเห็นสเตเฟนช่วงนั้นถูกจับพอเริ่มทำงานสักพักก็ถูกใส่ร้ายถูกจับพันธกิจการถูกจับการไต่สวนคล้ายคลึงกับพระเยซูคริสต์สเตเฟนเป็นเหมือนกับพระเยซูคริสต์กับพวกอัครทูตคืออะไรครับคือประกอบไปด้วยพระคุณและฤทธิ์เดชที่พระคัมภีร์ใช้คำว่าประกอบเปี่ยมไปด้วยพระคุณและฤทธานุภาพโอ้นี่เป็นสิ่งที่น่าคิดมากครับสเตเฟนทำงานสิ่งนี้สิ่งที่เราเห็นก็คือว่าสเตเฟนประกอบไปด้วยพระคุณนะครับประกอบไปด้วยพระคุณและฤทธานุภาพเป็นที่น่าสนใจและน่าแปลกใจมากคำว่าประกอบไปด้วยหรือว่าเต็มเปี่ยมไปด้วยเนี่ยหรือการถูกควบคุมด้วย5ปัจจัยนี้เป็นเรื่องจำเป็นและสำคัญมากสำหรับการเป็นผู้นำ
อย่างสเตเฟนมีอะไรบ้างครับสเตเฟนถูกควบคุมด้วย5ปัจจัยนี้อย่างแรกคือพระวิญญาณบริสุทธิ์สเตเฟนเรื่องทำงานของพระเจ้ามี5ปัจจัยนี้คือมีพระวิญญาณบริสุทธิ์ในการทำงานของพระเจ้าอย่างที่2คือมีสติปัญญาที่มาจากพระเจ้าอย่างที่3คือมีความเชื่ออย่างที่4คือมีคุณของพระเจ้าอยู่ในชีวิตของเขาและอย่างที่5มีฤทธิ์เดชที่มาจากพระเจ้าปัจจัย5อย่างนี้เรียกได้ว่าเป็นชีวิตที่เรียกได้ว่าชีวิตของเขานั้นมีคุณลักษณะของผู้นำฝ่ายจิตวิญญาณอย่างเต็มเปี่ยมเลยทีเดียวพี่น้องครับขอบคุณพระเจ้า ผู้นำฝ่ายจิตวิญญาณ5ปัจจัยนี้มีความจำเป็นมากมีพระวิญญาณบริสุทธิ์มีสติปัญญามีความเชื่อมีพระคุณของพระเจ้าอยู่ในชีวิตมีฤทธิ์คานุภาพหรือฤทธิ์เดชของพระเจ้าในการทำงานของพระเจ้าสเตเฟนมีสิ่งนี้สเตเฟนมีสิ่งนี้ถ้าเราเห็นนะครับหลายๆครั้งว่าจะเป็นในข้อที่3ก็เช่นกันครับถูกเลือกมาเพื่อจะทำงานใน7คนนั้นในบทที่6ข้อที่3ใช้คำว่าอะไรเพราะฉะนั้นพี่น้องหลายจงเลือก7คนในพวกท่านที่มีชื่อเสียงดีมีเปี่ยมไปด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์และมีสติปัญญาที่มาจากพระเจ้าพูดอีกในข้อที่5ข้อที่5ย้ำอีกเพราะว่าคนเหล่านี้ต้องเป็นคนที่ทำงานของพระเจ้าเป็นคนที่มีชื่อเสียงดี มีความเชื่อ เต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ข้อที่8ตอนเนี้ยที่เรากำลังศึกษาเนี่ยย้ำเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนี่คือสิ่งที่มีอยู่ในชีวิตของสเตเฟนอยู่ตลอดเห็นไหมครับถ้ามีอยู่ในชีวิตของสเตเฟนรับใช้พระเจ้าอย่างเต็มกำลังถ้ามีอยู่ในชีวิตของผู้นำฝ่ายจิตวิญญาณผู้รับใช้พระเจ้าคนนั้นก็จะรับใช้พระเจ้าอย่างเต็มชีวิตเช่นกันมีอะไรครับทบทวนได้กันอีกครั้งครับมีพระวิญญาณบริสุทธิ์มีสติปัญญามีความเชื่อมีพระคุณของพระเจ้าและมีฤทธิ์เดชฤทธานุภาพที่มาจากพระเจ้าเพื่ออะไรเพื่อจะเอาทั้งหมดนี้รับใช้พระเจ้าไม่ใช่เพื่อสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองแต่ต้องรับใช้พระเจ้าเรียกว่าเป็นคุณลักษณะของผู้นำอย่างเต็มเปี่ยมในชีวิตของสเตเฟนในเวลานั้นเขาทำการอัศจรรย์เขาทำหมายสำคัญหรือพระคัมภีร์ฉบับ191แจ้งว่าทำนิมิตใหญ่นะครับทำนิมิตใหญ่นี่เป็นหลักฐานสำคัญมากสำหรับพระคุณของพระเจ้าที่นอกเหนือจากหน้าที่ที่เขารับผิดชอบอยู่คือการแจกอาหารคือการช่วยเหลือหญิงม่ายนะครับนี่คือเรื่องที่เป็นเกิดขึ้นในชีวิตของเขาไม่เพียงแค่ออกไปรับใช้พระเจ้าไม่เพียงแค่ออกไปทำงานของพระเจ้าไม่เพียงแค่ออกไปแจกอาหารแต่เขายังออกไปเพื่อที่จะทำภารกิจของพระเจ้าด้วยการประกาศพระเกียรติคุณของพระเจ้าเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นหลักฐานของพระคุณที่พระเจ้ามีให้กับเขานอกเหนือจากการที่ออกไปรับผิดชอบแต่ละวันคือการแจกอาหารช่วยเหลือหญิงม่ายเท่านั้นขอบคุณพระเจ้าครับในข้อที่9ข้อที่9พระคัมภีร์ใช้คำว่าแต่มีบางคนเริ่มมีปัญหาเลยนะครับทำงานเหมือนกันครับเมื่อครั้งที่แล้วเมื่อเราเรียนด้วยกันคนอยู่ด้วยกันมากก็มีคนยิวที่พูดกรีกต่อว่าคนยิวที่พูดฮิบรูหรือพูดยิวตอนนี้มีอีกแล้วในข้อที่9ทำงานพระเจ้าก็ต้องเจออย่างนี้นะครับข้อที่9บอกว่ามีบางคนจากธรรมศาลาที่เรียกว่าธรรมศาลาของทาสอิสระจากที่ไหนบ้างครับชาวไซลีนบ้างชาวอเล็กซานเดรียบ้างหรือบางคนที่มาจากซิลิเซียบ้างบางคนมาจากเอเชียบ้างยืนขึ้นพระคัมภีร์ว่ายืนขึ้นตอบโต้นะฮะโต้แย้งกับสเตเฟนเพราะอะไรครับเพราะเขาไม่อยากให้สเตเฟนทำงานสิ่งเหล่านี้ก็เลยเกิดขึ้นครับธรรมศาลาของทาสอิสระในพระคัมภีร์ในหนังสืออธิบายบางเล่มบอกว่าอาจจะเป็นสถานที่ประชุมหรือสถานที่รวมกันของพวกที่เคยเป็นเฉลยศึกหรือพวกที่เคยเป็นทาสมาก่อนนะครับอาจจะเป็นสถานที่รวมกันสถานที่การประชุมกันที่เขารวมกันอยู่นะครับ
อาจจะเป็นพวกที่เคยเป็นทาสเคยเป็นเฉลยศึกแต่เราไม่ทราบแน่ชัดว่าเป็นของใครกันแน่แต่พระคัมภีร์ใช้ท่านหมอลูกาได้เขียนตรงนี้ว่าเป็นธรรมสาของทาสอิสระเขาเรียกอย่างนั้นท่านหมอลูกาก็บันทึกเอาไว้นะครับแต่พอไปค้นไปพยายามหาว่าทาสอิสระเป็นยังไงบ้างจริงๆแล้วทาสอิสระเหล่านี้นะครับเป็นสมาชิกของธรรมศาลาเหล่านี้มาจากถิ่นฐานที่แตกต่างกัน3กลุ่มถิ่นฐานที่แตกต่างกัน3กลุ่ม3แห่งเห็นไหมครับมาจากคนละที่คนละทางมารวมกันนะครับอยู่ในที่เขาเรียกว่าเป็นธรรมศาลาของทาสอิสระ3กลุ่มมีอะไรบ้างครับอันแรกมาจากแอฟริกาเหนือก็คือไซรีนกับอเล็กซานเดรียซึ่งที่นี่เป็นเมืองใหญ่นะครับไซรีนอเล็กซานเดรียเป็นเมืองใหญ่นี่คือที่แรกครับมาจากแอฟริกาเหนืออีกที่หนึ่งมาจากเอเชียก็อาจจะอยู่ทางปัจจุบันก็อาจเป็นฝั่งตะวันตกของตุรกีในปัจจุบันนี้นะครับในปัจจุบันนี้คือฝั่งเอเชียนะครับแล้วก็ที่3อันนี้ก็เป็นอีกที่หนึ่งอีกมุมหนึ่งที่มารวมกันในธรรมศาลานี้ที่ธรรมศาลาที่เรียกว่าธรรมศาลาของทาสอิสระก็คือมาจากซิลิเซียบางที่บอกว่าที่นี่นะครับที่นี่อาจจะเป็นคริสตจักรที่อาจารย์เปโลจะไปร่วมนมัสการหรือจะไปพบใครสักคนหนึ่งจากนั้นเพราะว่าตรงนี้เมืองทาซัสที่อาจารย์เปโลจะไปเมืองทาซัสอยู่ในเขตของซิลิเซียด้วย3กลุ่มเนี่ยมาอยู่รวมกันในธรรมศาลานี้นะครับธรรมศาลาที่เรียกว่าธรรมศาลาของทาสอิสระนะครับมีชาวไซรีนเห็นไหมครับชาวอเล็กซานเดรียและบางคนที่มาจากซิลิเซียบางคนมาจากเอเชียลุกขึ้นต่อต้านโต้แย้งกับสเตเฟนแต่น่าเสียดายครับสเตเฟนถือว่าเป็นนักโต้วาทีฝีปากเอกคนหนึ่งด้วยแพ้หมดครับคนเหล่านั้นแพ้หมดเพราะสเตเฟนกล่าวต่อสู้คำเหล่านั้นด้วยสติปัญญาและพระวิญญาณบริสุทธิ์สำคัญคือตรงนี้ครับนอกจากจะเป็น1 ใน 7คนที่ทำการแจกอาหารแล้วนอกจากจะเป็นคนที่ทำการอัศจรรย์ได้แล้วสเตเฟนยังเป็นนักโต้วาทีฝีปากเอกอีกด้วยนะครับพวกที่ต่อต้านเขาเหล่านั้นสู้คำของสเตเฟนไม่ได้เพราะสเตเฟนสู้ด้วยสติปัญญาและพระวิญญาณบริสุทธิ์นี่คือสิ่งที่สำคัญมากนะครับเราจะเห็นในข้อที่10คนเหล่านั้นไม่สามารถต่อสู้ถ้อยคำของท่านที่กล่าวด้วยสติปัญญาและพระวิญญาณบริสุทธิ์ต่อสู้ไม่ได้นะครับไม่เพียงแค่เป็น1 ใน 7คนที่ต้องไปทำงานแจกอาหารช่วยเหลือหญิงม่ายเหล่านั้นแล้วทำการอัศจรรย์หมายสำคัญใหญ่ได้ด้วยพอเวลามีการโต้กันสเตเฟนก็สามารถโต้ได้ด้วยปัญญาและพระวิญญาณบริสุทธิ์เหตุการณ์ได้เกิดขึ้นครับยังไม่หยุดแค่นั้นครับคนเหล่านี้ที่มาจากธรรมศาลาของทาสอิสระได้พระคัมภีร์ข้อ11ใช้คำว่าจึงแอบสร้างพยานเท็จบางทีมันก็น่าคิดนะครับพยานเท็จคำว่าพยานเท็จอาจจะพูดจริงก็ได้อาจจะพูดจริงก็ได้ธรรมศาลาในที่นั้นคนในธรรมศาลาเหล่านั้นก็อยากจะกำจัดสเตเฟนก็เลยสร้างหลักฐานเท็จให้คนเป็นพยานเท็จขึ้นมาพวกเขาเริ่มแผนการด้วยการใส่ร้ายด้วยการหาทางที่จะให้สเตเฟนหมดอำนาจหรือหมดหน้าที่หรือแล้วแต่นะครับให้หมดจากเส้นทางไปเขาใส่ร้ายสเตเฟนด้วยข้อหาเดียวกับที่พระเยซูเคยเจอมาแล้วคืออะไรครับคือการหมิ่นประมาทโมเสสและหมิ่นประมาทพระเจ้าหมิ่นประมาทโมเสสก็หมายความถึงการทำให้ธรรมบัญญัตินั้นด้อยลงไปพระเยซูใช้คำว่านะครับเรามาเพื่อให้ธรรมบัญญัตินั้นสมบูรณ์
หมิ่นประมาทพระเจ้าพระวิหาร3 วันเราจะทำลายแล้วสร้างขึ้นมาใหม่เช่นเดียวกันครับสเตเฟนก็พูดสิ่งเหล่านี้ว่าพระเยซูได้ทำสิ่งเหล่านี้แล้วกำลังยืนยันถึงการที่พระเยซูมีชัยชนะพยายามที่จะพูดสิ่งเหล่านี้แต่ก็ถูกใส่ร้ายครับพระคัมภีร์ใช้คำว่าเขาจึงแอบสร้างพยานเท็จกล่าวว่าเราได้ยินคนนี้พูดหมิ่นประมาทโมเสสและพระเจ้าเขาทั้งหลายยุยงประชาชนและพวกผู้ใหญ่กับพวกธรรมจารย์ให้เกิดความวุ่นวายแล้วเข้ามาจับสเตเฟนนำไปยังสภายิวเอาอีกแล้วไปสภายิวอีกแล้วไปสภายิวอีกแล้วครั้งนี้เป็นครั้งที่3แล้วนะครับที่บรรดาสาวกของพระเยซูคริสต์พูดยืนยันเรื่องของการที่พระเยซูเป็นขึ้นมาจากความตายยืนยันว่าพระเยซูมีทรงพระชนอยู่นั้นถูกจับถูกไปสภายิวครั้งที่3แล้วนะครับครั้งที่3แล้วครั้งแรกคงจำได้ครับเปโตรกับยอห์นไปสภายิวครั้งที่2เปโตรกับอัครทูตอีกโดนอีกสภายิวอีกครั้งนี้สเตเฟนไปสภายิวอีกแล้วด้วยข้อหาเดียวกันครับหมิ่นประมาทโมเสสหมิ่นประมาทพระเจ้าเป็นข้อหาที่ร้ายแรงถึงชีวิตนะครับถึงชีวิตสิ่งสำคัญก็คือว่าสเตเฟนไม่ได้ละไม่ได้เลิกไม่ได้หยุดแต่เดินหน้าต่อข้อหาอย่างนี้เพียงพอที่ทำให้ประชาชนเพียงพอที่จะทำให้ผู้นำลุกฮือต่อต้านสเตเฟนและส่งไปสภาของชาวยิวได้แน่นอนข้อหาคือหมิ่นประมาทพระเจ้าหมิ่นประมาทโมเสสในข้อที่12ถึงข้อ14เขายุยงประชาชนพวกผู้ใหญ่พวกธรรมจารย์ให้เกิดความวุ่นวายแล้วมาจับสเตเฟนไปสภายิวข้อ13ว่าไงครับพวกเขาให้พวกสักขีพยานเท็จมาให้การว่าคนนี้พูดหมิ่นประมาทสถานบริสุทธิ์เข้าวิหารของพระเจ้าสถานบริสุทธิ์ที่เขาเชื่อแน่นอนว่าบรรพบุรุษเขาสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นสถานที่ประทับของพระเจ้าคนนี้พูดหมิ่นประมาทและหมิ่นประมาทอะไรครับทำบัญญัติของโมเสสไม่หยุดเลยใช้คำนี้ครับใช้คำนี้นี่คือครั้งที่3นะเหมือนที่บอกเมื่อกี้ครับครั้งที่3ที่สาวกของพระเยซูคริสต์ต้องรับการไต่สวนที่สภาของชาวยิวรับการไต่สวนที่สภาชาวยิวเหมือนที่บอกครับพยานเท็จไม่จำเป็นต้องโกหกเสมอไปบางทีพยานเท็จก็พูดจริงได้สเตเฟนพูดอย่างนั้นจริงๆครับสเตเฟนอาจจะพูดสิ่งที่เขากล่าวหานั่นจริงๆคืออะไรครับพระเยซูเป็นขึ้นมาจากความตายแล้วพระองค์เคยบอกว่าพระวิหารนี้เราจะทำลายลงและสร้างขึ้นภายใน3 วันเช่นเดียวกันและสเตเฟนก็บอกว่าพระเยซูมาเพื่อให้ธรรมบัญญัติสมบูรณ์ดูเหมือนว่าพยานเท็จไม่ได้พูดโกหกแต่สเตเฟนพูดความจริงสเตเฟนพูดความจริงพูดจากสิ่งที่เกิดขึ้นพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้ชีวิตของสเตเฟนเลยเป็นชีวิตต้นแบบในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าที่ไม่หยุดถึงแม้จะถูกใส่ร้ายถึงแม้จะถูกตราหน้าถึงแม้จะถูกบอกว่าหมิ่นประมาทพระเจ้าถึงแม้จะถูกบอกว่าความผิดนั้นเหมือนพระเยซูคริสต์เลยโอ้พี่น้องครับขอบคุณพระเจ้าสเตเฟนไม่หยุดแค่นั้นสเตเฟนถูกจับไปที่สภายิวนะครับพยานเท็จก็มาบอกว่าคนนี้หมิ่นประมาทสถานบริสุทธิ์หมิ่นประมาทธรรมบัญญัติข้อ14แล้วใช้คำว่าอะไรครับข้อ14ใช้คำว่าเพราะพยานเท็จนะครับใช้คำนี้เพราะเราได้ยินเขาว่าพระเยซูสเตเฟนไม่ใช่สเตเฟนเป็นคนพูดนะเขาได้ยินสเตเฟนพูดว่าพระเยซูชาวนาซาเรตจะทำลายสถานที่นี้และจะเปลี่ยนธรรมบัญญัติที่โมเสสให้ไว้แก่เราเป็นข้อหาหนักมากเป็นข้อหาที่ยอมไม่ได้สเตเฟนต้องถึงตายสเตเฟนต้องถึงตายขอบคุณพระเจ้าครับสเตเฟนไม่หยุดสเตเฟนก็ยังพูดต่อ
ถ้าเราดูต่อไปนะมีโอกาสในวันพุธหน้าเราจะเรียนต่อก็คือวันบทที่ 7เนี่ยสเตเฟนจะเทศนาจะกล่าวความจริงแห่งพระวจนะของพระเจ้าที่เกิดขึ้นในชีวิตที่เกิดขึ้นตลอดประวัติศาสตร์ของชนชาติอิสราเอลเห็นชัดครับแต่วันนี้เรามาดูว่าสเตเฟนถูกจับแล้วสเตเฟนหยุดไหมไม่หยุดครับไม่หยุดสเตเฟนไม่ได้หยุดเลยนะครับ ข้อที่ 15 ข้อสุดท้าย ตรงนี้พูดชัดนะครับ พวกสมาชิกสภาต่างจ้องดูสเตเฟนเห็นหน้าของสเตเฟนเหมือนกับหน้าทูตสวรรค์แสงสว่างประกายแห่งความมีสง่าราศีของพระเจ้าที่สเตเฟนใช้คำว่าที่ท่านลูกาได้ใช้คำว่าสเตเฟนประกอบด้วยสติปัญญาที่มาจากพระเจ้าและมีพระวิญญาณบริสุทธิ์ตอนนี้สมาชิกสภาได้มองเห็นและพระคัมภีร์ในตรงนี้ท่านลูกาได้บันทึกเอาไว้ว่าพวกสมาชิกสภาต่างจ้องดูสเตเฟนจริงๆเขาจ้องดูเพื่ออะไรครับเขาจ้องดูเพื่อจะหาว่าเพื่อจะพยายามจะดูว่าสเตเฟนจะตอบสนองยังไงเมื่อมีพยานเท็จพูดขึ้นมาอย่างนี้เมื่อพยานเขาพูดมาอย่างนี้สเตเฟนจะตอบสนองยังไงสเตเฟนจะกล่าวแก้ยังไงเรามาดูครับครั้งหน้านะครับเราจะมาดูว่าสเตเฟนจะกล่าวแก้ยังไงจะตอบโต้ยังไงแต่เวลานี้สมาชิกสภาทั้งหมดเห็นสิ่งที่เขาไม่คาดคิดคือเห็นอะไรครับเห็นหน้าทูตสวรรค์จากใบหน้าของสเตเฟนเองจากใบหน้าของสเตเฟนเองเป็นหน้าของทูตสวรรค์แสงสว่างประกายสิ่งที่เขาเห็นคือหน้าที่เต็มไปด้วยสง่าราศีโอ้ขอบคุณพระเจ้าครับ สเตเฟน1 ใน 7 คน1 ใน 7 คนนั้นที่จะต้องออกไปแจกอาหารจะต้องออกไปทำอะไรครับช่วยเหลือหญิงม่ายทำตามหน้าที่ถูกเลือกมาให้ไปทำหน้าที่นี้แต่พี่น้องถึงแม้ว่าสเตเฟนจะถูกใช้คำว่าใส่ร้ายและบิดเบือนคำพูดของสเตเฟนในหลายๆคำพูดของสเตเฟนในหลายคำสเตเฟนเลยต้องถูกจับไปอยู่ต่อหน้าสภาของชาวยิวเช่นเดียวกันครับในเวลานั้นเช่นเดียวกันพระเยซูคริสต์ตอนที่พระเยซูคริสต์ถูกจับก็แบบนี้นะครับเหมือนกันเลยถูกใส่ร้ายถูกบิดเบือนคำพูดบิดเบือนสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นทำให้พระเยซูคริสต์ต้องถึงซึ่งการมรณะหรือมรณาที่บนกางเขนสิ้นพระชนม์ที่นั่นต้องถูกตรึงถูกประหารชีวิตแต่สเตเฟนช่วงนี้ก็เช่นกันครับเจอแบบเดียวกันข้อหาแบบเดียวกันไปที่สถานที่เดียวกันเราจะมาดูครับครั้งหน้าว่าอะไรเกิดขึ้นบ้างคำกล่าวของสเตเฟนคำที่สเตเฟนเทศนาออกมาพูดเป็นพยานออกมาท่ามกลางสภานั้นเหมือนตอนที่เปโตรเหมือนตอนที่ยอห์นไหมครั้งหน้าเราจะมาดูด้วยกันวันนี้ครับเราจะเห็นชีวิตของสเตเฟนเป็นชีวิตที่พระเจ้าเลือกเขาไว้ทำงานของพระองค์ถือได้ว่าเป็นมาราตีหรือเป็นบุคคลที่ยอมตายเพื่อความเชื่อยอมตายเพื่อความเชื่อดังนั้นเองถึงแม้จะเกิดอะไรขึ้นก็ตามเมื่อเรารับใช้พระเจ้าทำงานของพระเจ้าชีวิตของสเตเฟนเป็นต้นแบบเป็นแบบอย่างให้เราได้เห็นเดินหน้าต่องานของพระเจ้าไม่มีหยุดงานของพระเจ้าไม่มีชะงักกิจการของพระเจ้าได้เริ่มต้นไว้นั้นไม่มีวันชะงักมีแต่เดินหน้าต่อไปสเตเฟนอาจจะถึงซึ่งความตายได้แต่ในขณะเดียวกันคนอื่นก็จะต่องานของสเตเฟนต่อไปขอบคุณพระเจ้าครับในวันนี้ พี่น้องมีคำถามอะไรอยากจะเพิ่มเติมแสดงก็สามารถที่จะคอมเมนต์ข้างล่างได้นะครับเพราะเราจะแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันเป็นการเรียนรู้ซึ่งกันและกันเพราะว่าท่านหมอลูกาได้บันทึกเรื่องนี้เอาไว้เพื่อที่จะเตือนเราในการที่เราจะปฏิบัติรับใช้พระเจ้า
เตือนเราให้เรามั่นคงในความรักของพระเจ้าเตือนเราให้เรามั่นคงในพระสัญญาของพระเจ้าที่จะทำตามน้ำพระทัยของพระองค์ขอบคุณพระเจ้าครับชีวิตของสเตเฟนที่เริ่มต้นด้วยการเลือกเพื่อจะรับใช้พระเจ้าด้วยสติปัญญาที่มาจากพระเจ้าด้วยพระพรที่มาจากพระองค์อย่าลืมนะครับเราจะต้องมีปัจจัย5อย่างนั้นอยู่ในชีวิตของเรา ทุกคนอีกครั้งครับมีพระวิญญาณบริสุทธิ์มีสติปัญญาจากพระเจ้ามีความเชื่อในพระเจ้ามีพระคุณของพระเจ้าอยู่ในชีวิตของเราและมีฤทธานุภาพและฤทธิเดชของพระเจ้าเราจะออกไปรับใช้พระเจ้าทุกครั้งที่เราออกไปผมเชื่อแน่ว่าพระเจ้าจะอยู่กับเราเพราะพระสัญญาของพระเยซูบอกชัดเจนแล้วครับเราจะอยู่กับเจ้าหลายเสมอไปจนกว่าจะสิ้นยุคอย่าลืมนะครับ5อย่างนี้ปัจจัย5อย่างนี้จะเป็นสิ่งที่เตือนชีวิตของเรานำชีวิตของเราให้เรานั้นพร้อมที่จะเดินรับใช้พระเจ้าขอพระเจ้าเมตตาและอวยพรพี่น้องที่จะได้ยินได้ฟังและพร้อมที่จะทำงานของพระเจ้าต่อไปขอบคุณพระเจ้าเวลานี้ผมอยากจะเชิญชวนเราอธิษฐานกับพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าให้พระวจนะกับเราและจงขอบคุณพระเจ้าด้วยคำอธิษฐานเราจะอธิษฐานเผื่อประเทศชาติบ้านเมืองของเราอธิษฐานเผื่อคริสตจักรทุกๆคริสตจักรอธิษฐานเผื่องานการประกาศของพระเยซูคริสต์การประกาศพระเกียรติคุณของพระเยซูคริสต์ที่ออกไปแล้วจะไม่สูญเปล่าเพราะพระวจนะของพระเจ้าบอกชัดเจนครับพระคำของพระเจ้าที่ตรัสไปแล้วจะไม่กลับคืนคำจะสำเร็จผลประสงค์ทุกประการขอบคุณพระเจ้าเราใช้เวลานี้อธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันเราจะร่วมในการที่จะให้พระวจนะของพระเจ้าเกิดผลในชีวิตของเราและเกิดผลในพันธกิจของพระเจ้าเราอธิษฐานด้วยกันครับ ข้าแต่พระเจ้าขอบพระคุณพระองค์ค่ำคืนนี้ข้าพงหลายขอบพระคุณพระองค์อีกครั้งหนึ่งที่ข้าพงหลายมีโอกาสที่จะฟังพระวจนะของพระองค์ศึกษาพระวจนะของพระองค์ขอพระเจ้าได้โปรดเมตตาให้ข้าพงหลายได้เข้าใจขอให้ข้าพงหลายได้เห็นถึงความรักพระเมตตาของพระองค์ผ่านพระวจนะของพระองค์ได้เห็นแบบอย่างในการที่จะปฏิบัติรับใช้พระองค์ขอบพระคุณพระเจ้าถึงแม้สถานการณ์จะเกิดขึ้นอะไรก็ตามพระองค์เจ้าข้าพระเจ้าสัญญากับข้าพงหลายพระองค์สัญญาหรือว่าพระองค์จะอยู่กับข้าพงหลายเสมอไปจนกว่าจะสิ้นยุคขอบคุณพระเจ้าเวลานี้ข้าพงหลายอธิษฐานเผื่อประเทศชาติบ้านเมืองของข้าพงหลายขอพระองค์ได้ทรงโปรดเมตตาอวยพรดูแลปกปักรักษาโดยเฉพาะสถานการณ์โรคระบาดที่เกิดขึ้นโรคโควิด -19 ที่กำลังแพร่ระบาดอยู่นี้ขอพระเจ้าได้โปรดเมตตาให้ปัญญาและพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์อยู่ท่ามกลางข้าพงหลายในการที่จะปฏิบัติรับใช้พระองค์ในการที่จะร่วมกันแก้ไขปัญหาเหล่านี้โดยเฉพาะคณะรัฐบาลผู้นำประเทศผู้ที่มีส่วนทุกคนที่จะได้รับการทรงนำจากพระเจ้าช่วยพระองค์เจ้าข้าขอพระเจ้าได้ทรงโปรดเมตตานำพาทุกสิ่งการเหล่านี้เหตุการณ์เหล่านี้ภัยพิบัติเหล่านี้จะทุเลาเบาบางลงและในที่สุดจะหยุดลงด้วยพระพรที่มาจากพระเจ้าด้วยการทรงนำที่มาจากพระองค์ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอให้ค่ำคืนนี้ข้าพงหลายได้อธิษฐานกับพระองค์อ้อนวอนกับพระองค์พระองค์จะทรงโปรดฟังข้าพงหลายพระองค์จะทรงโปรดตอบข้าพงหลายตามน้ำพระทัยของพระองค์พระบิดาเจ้าให้พระวจนะที่ข้าพงหลายเรียนรู้ด้วยกันนี้จะเป็นพระวจนะที่นำข้าพงหลายอุปกรณ์ข้าพงหลายทุกสิ่งขอบพระคุณพระองค์พระบิดาเจ้าค่ำคืนนี้พี่น้องของข้าพงหลายทุกคนที่ได้ยินได้ฟังจะพักผ่อนนอนหลับเพื่อพรุ่งนี้จะได้ตื่นขึ้นโดยพระคุณความรักของพระองค์ขอพระเจ้าได้โปรดเมตตาปกปักรักษาอวยพรพี่น้องทุกคนที่จะรับพระพรรับการดูแลที่มาจากพระองค์จนกว่าในวันใหม่ที่ตื่นขึ้นนั้นจะได้รับพระพรจากพระเจ้ามีความชื่นชมยินดีจากพระองค์เช่นกันเพื่อจะดำเนินชีวิตและถวายพระเกียรติแด่พระองค์รับใช้พระองค์ต่อไปจึงขอบคุณและสรรเสริญพระองค์มอบทุกสิ่งเหล่านี้ให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์อธิษฐานกับพระองค์อวยพรข้าพหลายทุกๆคนนี้ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนพี่น้องครับขอบคุณพระเจ้าครับสำหรับค่ำคืนนี้แล้วก็ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่าน
ให้รับพระพรนี้มาจากพระเจ้า และเราจะมีโอกาสพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราจะมีนมัสการด้วยกันนะครับกับพี่น้องที่จากสันติธรรมเชิญชวนพี่น้องนะครับที่จะร่วมนมัสการด้วยกันในวันอาทิตย์เวลา 10:30 โดยระบบการนมัสการแบบออนไลน์แบบนี้นะครับทางช่องทางเดิมครับ Facebook ทางคริสตจักรสันติธรรมนครศรีธรรมราชแล้วก็พี่น้องที่ใช้เป็นสมาชิกคริสตจักรสันติธรรมใช้ไลน์ก็ใช้ไลน์คริสตจักรสันติธรรมนะครับเพื่อเราจะร่วมกันรับพระพรจากพระเจ้านี่กว่านั้นครับในวันพุธเราก็ยังคงที่จะมีการเรียนพระวจนะของพระเจ้าแบบนี้เช่นกันขอฝากพี่น้องได้อธิษฐานเพื่อซึ่งกันและกันในประเทศชาติบ้านเมืองของเราด้วยนะครับจึงขอบคุณพระเจ้าแล้วก็วันนี้ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับขอพระเจ้าได้รับพระพรขอทุกท่านได้รับพระพรจากพระเจ้าอย่างมากมายจึงขอบคุณพระเจ้าแล้วก็สรรเสริญพระเจ้านะครับ